สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ QMM Podcast กับผมพี่ต้นครับมุกค่ะรายการที่จะพาทุกคนไปสืบไปเสาะและไปเจาะลึกเรื่องราวที่ประวัติศาสตร์อาจจะบันทึกไว้ไม่หมดหรือเรื่องที่ทุกคนคิดว่ารู้ดีอยู่แล้วแต่มันอาจจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะมุกครับมุกลองนึกภาพนะวันที่10เมษายน1912ท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษเรือลำที่ใหญ่ที่สุดในโลกสูงเท่าตึก11ชั้นยาวเกือบ3สนามฟุตบอลกำลังจะออกเดินทางครั้งแรกผู้คนนับหมื่นมายืนส่งพร้อมความเชื่อที่ว่านี่คือเรือที่พระเจ้าก็จมไม่ได้โหพี่ต้นฟังดูแล้วมันทรงพลังมากเลยนะคะสมัยนั้นใครได้ขึ้นเรือลำนี้คือที่สุดของชีวิตแล้วแต่ก็นั่นแหละค่ะพี่ต้นคำว่าไม่มีวันจมนี่แหละค่ะที่ทำให้มุกรู้สึกขนลุกเพราะสุดท้ายมันกลายเป็นสุสานใต้ทะเลลึก 3,800 เมตรใช่ครับแต่วันนี้ QMM จะไม่เล่าแค่เรื่องเรือชนภูเขาน้ำแข็งเพราะนั่นมันเชยไปแล้ววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ปัจจัยสมทบที่ทำให้เรือที่เพอร์เฟกต์ที่สุดลำนี้พังทลายลงเหมือนปราสาททรายทั้งเรื่องไฟไหม้ที่ถูกปิดข่าวหมุดย้ำราคาถูกและระบบห้องกันล้ำที่ทำงานเหมือนถาดทำน้ำแข็งโหแค่ฟังหัวข้อมุกก็อยากจะย้อนเวลากลับไปเตือนคนบนเรือแล้วค่ะพี่ต้นเราเริ่มจากจุดไหนก่อนดีคะพี่ต้นคะมุกไปเจอข้อมูลชุดหนึ่งมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วไททานิกไฟไหม้ตั้งแต่ยังไม่เจอภูเขาน้ำแข็งอีกเหรอคะมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเรือหรูขนาดนั้นเรื่องนี้คือเรื่องจริงที่ถูกเก็บเงียบมานานครับมุกมันคือเหตุการณ์เพลิงไหม้ในคลังเก็บถ่านหินหมายเลข 6ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ดาดฟ้าเรือเพลิงนี้เริ่มลุกไหม้ตั้งแต่เรือยังอยู่ที่ท่าเรือเบลฟาสต์และไหม้ต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ออกเดินทางฮะไหม้เป็นอาทิตย์เลยเหรอพี่แล้วเขาไม่ดับไฟเหรอคะเขาพยายามดับครับมุกแต่มันคือไฟถ่านหินมันไหม้คูอยู่ข้างในห้องที่อับอากาศการจะดับให้สนิทนั้นยากมากแต่สิ่งที่น่าตกใจคือเจ้าของเรืออย่างเจบรูซอิสเมย์เขาสั่งให้พนักงานปิดข่าวเงียบเพราะถ้าคนรู้ว่าเรือใหม่ล่าสุดมีไฟไหม้ความเชื่อมั่นจะหายวับไปกับตาหุ้นบริษัทจะตกทันทีโหเอาความเสี่ยงมาแลกกับภาพลักษณ์ชัดๆเลยค่ะแล้วไฟนี้มันส่งผลต่อโครงสร้างเหล็กยังไงคะพี่นี่คือประเด็นหลักครับมุกความร้อนจากเพลิงไหม้ที่ลุกโชนต่อเนื่องทำให้เหล็กกล้าบริเวณตัวเรือด้านขวาหรือ starboard side ร้อนจัดจนเปลี่ยนสีและที่สำคัญคือสูญเสียความแข็งแรงไปถึง 75% เหล็กที่ควรจะแข็งแกร่งกลายเป็นเหล็กที่เปราะเมื่อบางลงพี่ต้นอย่าบอกนะคะว่าจุดที่ภูเขาน้ำแข็งมาชนคือจุดเดียวกับที่ไฟไหม้นะคะถูกต้องที่สุดครับมุกนักประวัติศาสตร์เพิ่งจะสังเกตเห็นจากรูปถ่ายก่อนออกเรือว่ามีรอยดำยาวประหลาดตรงจุดนั้นพอดีถ้าไม่มีเพลิงไหม้ครั้งนั้นภูเขาน้ำแข็งลูกเดิมอาจจะแค่ทำให้เรือบุบแต่เพราะเหล็กมันตายไปแล้วจากการถูกเผาพอชนปุ๊บมันก็เลยแตกละเอียดเหมือนแก้วครับนี่คือการประมาทครั้งที่1ปิดข่าวไฟไหม้เพื่อรักษาหน้าตาแต่หารู้ไหมว่ากำลังส่งผู้โดยสารไปหาความตายต่อมาครับมุกเรามาพูดถึงระบบที่คนยุคนั้นเรียกว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกนั่นคือห้องกันน้ำ16ห้องใช่ค่ะที่เขาบอกว่าถอให้ห้องใดห้องหนึ่งรั่วน้ำก็จะถูกกักไว้แค่ห้องนั้นไม่ไหลไปที่อื่นเรือก็เลยลอยต่อได้ฟังดูฉลาดมากเลยนะคะพี่ต้นฟังดูดีครับแต่มันมีช่องโหว่ที่ตลกไม่ออกมุกลองนึกภาพตามพี่นะมุกเคยใช้ถาดทำน้ำแข็งในตู้เย็นไหมเคยสิคะที่เป็นช่องๆไว้ใส่น้ำทำน้ำแข็งก้อนนั่นแหละครับคือไททานิกช่องแต่ละช่องในถาดทำน้ำแข็งน่ะมันมีกำแพงกั้นก็จริงแต่กำแพงนั้นมันสูงไม่ถึงขอบถาดใช่ไหมใช่ค่ะพี่ต้นพอเราเทน้ำใส่ช่องแรกจนเต็มแล้วเราเอียงถาดนิดเดียวน้ำมันก็จะไหลล้นข้ามกำแพงกั้นไปลงช่องที่2ที่3ต่อไปเรื่อยๆเหมือนโดมิโนแห่งความตายนั่นแหละครับวิศวกรไททานิกออกแบบกำแพงกันน้ำหรือบัลเคตส์ให้สูงขึ้นมาแค่ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ปิดผนึกไปจนถึงดาดฟ้าเรือเพราะเขาอยากให้พนักงานเดินผ่านไปมาได้สะดวกและดาดฟ้าดูโปร่งโล่งเดี๋ยวนะคะพี่ต้นหมายความว่าข้างบนมันเปิดโล่งอยู่เหรอคะใช่ครับพอเรือชนภูเขาน้ำแข็งแล้วน้ำท่วม5ห้องแรกซึ่งเกินกับที่คำนวณไว้ว่ารับได้แค่4ห้องน้ำหนักน้ำก็กดหัวเรือให้จมลงพอหัวเรือจมน้ำทะเลในห้องที่5ก็ไหลลุ้นข้ามหัวกำแพงลงไปในห้องที่6เหมือนน้ำตกแล้วก็ไหลจาก6ไป7ต่อไปเรื่อยๆเหมือนโดมิโนแห่งความตายโอ้ my god นี่มันคือความผิดพลาดทางวิศวกรรมที่งี่เง่าที่สุดเลยนะคะพี่ต้นคือคุณสร้างกำแพงกั้นน้ำแต่ดันลืมทำเพดานให้มันเนี่ยนะเพราะความยโสไงครับมุกเขาเชื่อมั่นเหลือเกินว่าไม่มีทางที่น้ำจะท่วมเกิน4ห้องเขาก็เลยไม่คิดว่าน้ำจะสูงพอจะล้นข้ามกำแพงได้
สุดท้ายเรือที่ว่าไม่มีวันจมก็จมลงเพราะทฤษฎีถาดทำน้ำแข็งนี่แหละครับ มุกเคยได้ยินอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ต้น เรื่องหมุดย้ำหรือน็อตที่ยึดแผ่นเหล็กเขาว่ามันคือของเกรดต่ำจริงไหมคะ เรื่องนี้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วครับมุก นักวิจัยเก็บกู้หมุดย้ำจากซากเรือขึ้นมาตรวจ พบว่าหมุดที่ใช้ในส่วนหัวและส่วนท้ายของเรือ มีส่วนผสมของสแลกหรือกากแร่สูงเกินไป กากแร่สูงแล้วมันไม่ดียังไงคะ มันทำให้เหล็กเปราะครับมุก โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับอุณหภูมิน้ำที่เย็นจัดติดลบในมหาสมุทรแอตแลนติก เหล็กพวกนี้จะสูญเสียความยืดหยุ่น พอภูเขาน้ำแข็งมาเบียด แทนที่เหล็กจะบุบหรือบิดตัว หมุดย้ำพวกนี้กลับกระเด็นหลุดออกมาเหมือนหัวสิวเลยครับ นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนกระดุมเสื้อที่หลุดพรึบเดียวแล้วเสื้อก็แผ่ออก น้ำก็เลยเข้าได้มหาศาลเลยค่ะ ใช่ครับ ที่น่าเจ็บใจคือ ในส่วนกลางลำเรือเขาใช้หมุดเหล็กกล้าชั้นดีนะ แต่ตรงส่วนหัวเรือที่ต้องปะทะน้ำแข็ง เขากลับใช้หมุดเหล็กหล่อธรรมดาเพื่อลดต้นทุน และเพราะมันตอกง่ายกว่า งานจะได้เสร็จเร็ว สุดท้ายกำไรของบริษัทก็แลกมาด้วยชีวิตคน ฟังแล้วเศร้าจังค่ะ มาถึงเรื่องความประมาทของมนุษย์บ้างค่ะพี่ต้น เรื่องที่มุกรับไม่ได้ที่สุดคือเรื่องกล่องส่องทางไกล ๆ เรื่องนี้เหมือนตลกซ่อนรูปครับมุก รู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่บนหอคอยสังเกตการณ์ในคืนนั้น ไม่มีกล่องส่องทางไกลใช้แม้แต่อันเดียว ฮะ เรือลำละหลายล้านปอนด์แต่ไม่มีกล้องส่องทางไกลให้พนักงานเหรอคะ จริง ๆ มันมีครับมุก แต่มันถูกล็อกอยู่ในตู้ และคนที่ถือกุญแจคือเจ้าหน้าที่ชื่อเดวิดแบร์ซึ่งเขาถูกย้ายไปประจำเรือลำอื่นกระทันหันก่อนเรือออก แล้วเขาลืมคืนกุญแจ กุญแจดอกเดียว กุญแจดอกเดียวจริง ๆ ที่ทำให้พนักงานต้องใช้ตาเปล่าจ้องมองทะเลมืดที่ไม่มีแสงจันทร์ ใช่ครับ และคืนนั้นทะเลเรียบกริบ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันอันตรายมากครับ เพราะถ้ามีคลื่นจะกระทบฐานภูเขาน้ำแข็ง จนเกิดฟองสีขาวที่เราเห็นได้จากไกล แต่พอไม่มีคลื่นภูเขาน้ำแข็งสีดำท่ามกลางความมืด จึงกลายเป็นเพชฌฆาตเงียบ กว่าจะเห็นด้วยตาเปล่า เรือก็อยู่ห่างจากนั้นไปแค่ไม่กี่ร้อยเมตรแล้ว ถ้าเขามีกล้องส่องทางไกล เขาอาจจะเห็นภูเขาน้ำแข็งเร็วกว่านั้นสัก 30 วินาที ซึ่ง 30 วินาทีนั้นก็เพียงพอที่จะหักหลบได้พ้น ทุกอย่างมันคือความผิดพลาดที่ต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่จริง ๆ ค่ะ พอเราพูดถึงเรื่องน้ำที่มันล้นข้ามกำแพงกั้นน้ำเหมือนน้ำตกเนี่ย มุกอดคิดไม่ได้เลยว่า คนบนเรือในตอนนั้นเขารู้สึกตัวพร้อมกันไหมคะ เพราะเรือลำนี้มันใหญ่มาก นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าเศร้าที่สุดของไททานิกมุกรู้ไหมว่าในขณะที่น้ำทะเลเย็นจัดกำลังพุ่งเข้าท่วมห้องเครื่องชั้นล่างสุดบรรยากาศด้านบนดาดฟ้าเรือ มันยังเหมือนสวรรค์อยู่เลยครับ โห พี่ต้นช่วยบรรยายให้เห็นภาพหน่อยค่ะว่ามันต่างกันขนาดไหน มุกลองนึกภาพตามนะ ที่ห้องอาหารชั้น First Class แสงไฟจากโคมระยะคริสตัลยังส่องสว่างวิบวับ มหาเศรษฐีในชุดทักซิโดและสุภาพสตรีในชุดราตรี ยังคงจิบไวน์ชั้นเลิศ ทานคาเวียร์และหัวเราะเบาๆ ไปกับเสียงเพลงวอลซ์ที่วงดนตรีกำลังบรรเลงอย่างนุ่มนวล คือเขาแทบไม่รู้สึกเลยเหรอคะว่าชนภูเขาน้ำแข็ง บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนเรือสะดุดเล็กน้อย เหมือนมีคนมาเขย่าแก้วไวน์เท่านั้นเองครับ บางคนถึงขนาดเดินออกไปดูบนดาดฟ้า แล้วยังเอาเศษน้ำแข็งที่หล่นลงมาบนเรือ มาเตะเล่นกันอย่างสนุกสนาน เพราะพวกเขาเชื่อสุดใจว่า เรือนี้ไม่มีวันจม ความตายดูเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกินในห้องที่อบอุ่นและหรูหรานั้น โห พี่ต้นช่วยบรรยายให้เห็นภาพหน่อยค่ะ ว่ามันต่างกันขนาดไหน ตัดภาพกลับมาที่ชั้นล่างล่ะคะพี่ต้น พวก Third Class หรือผู้โดยสารชั้นประหยัดล่ะ นั่นแหละครับคือนรกของจริง ในขณะที่ชั้นบนยังจิบไวน์แต่ผู้โดยสารชั้น 3 ที่อยู่บริเวณหัวเรือ พวกเขาคือกลุ่มแรกที่เห็นความตายครับมุก เสียงฝีเท้าพนักงานที่วิ่งสับสนวุ่นวาย แสงไฟที่เริ่มกระพริบดับติดๆ และที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงน้ำครับ เสียงน้ำที่พุ่งเข้ามาเหรอคะ ใช่ครับ มันไม่ใช่การรั่วซึม แต่มันคือน้ำทะเลที่พุ่งปรี๊ดเข้ามาตามตะเข็บเรือที่ฉีกขาด น้ำเย็นจัดระดับติดลบ เริ่มนองที่พื้นห้องนอนของพวกเขา หลายคนตื่นมาพบว่ากระเป๋าเดินทางลอยเท้งๆ และภายในไม่กี่นาที น้ำก็ท่วมสูงขึ้นมาถึงหัวเข่าเลยพี่ ถึงหัวเข่าเลยล่ะพี่ แล้วเขาหนีออกมาได้ไหม ยากมากมุก เพราะประตูทางเชื่อมระหว่างชั้นถูกสั่งล็อกไว้ครับ ฮะ ล็อกทำไมคะ คนกำลังจะตายน่ะ ตามกฎหมายสมัยนั้น เขาต้องการแยกผู้โดยสารชั้น 3 เพื่อป้องกันโรคระบาดไม่ให้ขึ้นไปปนกับคนรวยครับ พอเกิดเหตุวิกฤต
พนักงานบางคนไม่กล้าเปิดประตูเพราะไม่มีคำสั่งมุกลองคิดดูนะคนรวยข้างบนยังเถียงกันว่าจะสวมเสื้อขนสัตว์สีไหนดีเพื่อให้เข้ากับเสื้อชูชีพแต่คนข้างล่างกำลังทุบประตูเหล็กตะโกนขอชีวิตในน้ำที่เย็นจนกระดูกร้าวนี่คือภาพสะท้อนความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยครับฟังแล้วมุกใจหายเลยค่ะพี่ต้นมันไม่ใช่แค่เรื่องวิศวกรรมที่ล้มเหลวแล้วล่ะค่ะแต่มันคือเรื่องของคุณค่าความเป็นคนที่ถูกแบ่งด้วยราคาตั๋วเรือใช่ครับและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมไททานิกถึงถูกจารึกว่าเป็นบทเรียนเรื่องสิทธิมนุษยชนครั้งใหญ่ของโลกเพราะหลังจากเหตุการณ์นี้กฎหมายการเดินเรือถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเรือทุกลำต้องมีเรือชูชีพพอสำหรับทุกคนโดยไม่แบ่งแยกชนชั้นอีกต่อไปครับจากที่เราคุยเรื่องบรรยากาศไวน์ชั้นเลิศสลับกับน้ำท่วมถึงเข่าไปแล้วหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่การบรรยายให้ดูดราม่าแต่รู้ไหมว่ามีตัวเลขชุดหนึ่งที่บันทึกไว้หลังเหตุการณ์แล้วมันเป็นหลักฐานที่ดิ้นไม่หลุดเลยว่าใครมีโอกาสรอดมากกว่ากันสถิติผู้รอดชีวิตใช่ไหมคะพี่ต้นมุกเดาว่าคนรวยรอดเยอะกว่าแน่นอนแต่ตัวเลขมันห่างกันขนาดไหนคะห่างกันจนน่าตกใจครับมุกเรามาเริ่มกันที่ผู้โดยสารชั้น First Class ก่อนนะจากจำนวนทั้งหมดประมาณ320คนมีผู้รอดชีวิตถึง 62% โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงในชั้นนี้โอกาสรอดของคุณสูงถึง 97% เลยทีเดียว97%เกือบทุกคนเลยนะคะนั่นแล้วชั้นอื่นๆล่ะคะชั้น Second Class ขยับลงมาหน่อยครับมีผู้รอดชีวิตประมาณ 41% แต่ที่น่าเศร้าคือชั้น Third Class ครับมุกจากผู้โดยสารกว่า700คนมีผู้รอดชีวิตเพียง 25% เท่านั้นเองครับโหรอดแค่1 ใน 4เองเหรอคะทั้งที่คนชั้น3มีจำนวนเยอะที่สุดบนเรือใช่ครับแล้วถ้าเราเจาะลึกลงไปที่เด็กมุกจะยิ่งสะเทือนใจครับเด็กในชั้น First Class และ Second Class เกือบทุกคนได้รับการช่วยเหลือและรอดชีวิตแต่เด็กในชั้น Third Class เสียชีวิตไปถึง2 ใน 3ของจำนวนเด็กทั้งหมดในชั้นนั้นเลยครับนั่นหมายความว่าเด็กชั้น3เสียชีวิตมากกว่าผู้ชายในชั้น First Class บางกลุ่มซะอีกครับทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นคะพี่ต้นแค่เรื่องการเข้าถึงเรือชูชีพเหรอคะมันคืออุปสรรคเชิงโครงสร้างครับมุก 1. ห้องพักชั้น3อยู่ลึกที่สุดและไกลจากดาดฟ้าเรือที่สุด 2. ประตูทางเชื่อมที่ถูกล็อกอย่างที่พี่บอกไปแล้วและ 3. ภาษาครับผู้โดยสารชั้น3จำนวนมากเป็นผู้อพยพที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาไม่เข้าใจคำสั่งไม่รู้ว่าสัญญาณเตือนภัยหมายถึงอะไรในขณะที่พนักงานก็ให้ความสำคัญกับการไปดูแลคนรวยก่อนครับฟังแล้วมันสะท้อนความจริงที่เจ็บปวดนะคะว่าในนาทีที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้เงินในกระเป๋าหรือตั๋วในมือกลับกลายเป็นเครื่องตัดสินว่าใครควรได้อยู่ต่อถูกต้องครับและนี่คือเหตุผลที่ไททานิกถึงถูกจารึกว่าเป็นบทเรียนเรื่องสิทธิมนุษยชนครั้งใหญ่ของโลกเพราะหลังจากเหตุการณ์นี้กฎหมายการเดินเรือถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเรือทุกลำต้องมีเรือชูชีพพอสำหรับทุกคนโดยไม่แบ่งแยกชนชั้นอีกต่อไปครับพี่ต้นคะมีสิ่งหนึ่งที่มุกสงสัยมากในหนังเราจะเห็นคนลอยคออยู่ในน้ำเต็มไปหมดเลยทำไมเขารอเรือช่วยไม่ไหวคะในเมื่อหลายคนก็มีเสื้อชูชีพพยุงตัวอยู่นี่แหละครับคือเพชฌฆาตที่แท้จริงของคืนนั้นมุกรู้ไหมว่าน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือในคืนนั้นอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ-2 องศาเซลเซียสเดี๋ยวค่ะพี่ต้นน้ำปกติแข็งตัวที่0 องศาไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมติด-2แต่น้ำยังไม่เป็นน้ำแข็งเพราะมันคือน้ำเค็มครับมุกเกลือทำให้จุดเยือกแข็งต่ำลงแต่นั่นหมายความว่ามันเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งซะอีกครับมุกลองนึกภาพนะทันทีที่ร่างกายมนุษย์สัมผัสน้ำที่เย็นขนาดนั้นสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ Cold Shock Response ร่างกายจะตอบสนองด้วยการสูดลมหายใจเข้าอย่างแรงโดยสัญชาตญาณถ้าตอนนั้นหัวคุณมุดน้ำอยู่คุณจะสำลักน้ำเข้าปอดในวินาทีแรกเลยครับแค่คิดก็เจ็บปวดไปหมดทั้งตัวแล้วค่ะพี่ต้นแล้วถ้าเขายังประคองตัวลอยคออยู่ได้ล่ะคะร่างกายเราจะเริ่มกระบวนการปิดระบบครับมุกภายใน2 นาทีแรกเลือดจะถูกดึงออกจากแขนและขาเพื่อไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญอย่างหัวใจและสมองทำให้กล้ามเนื้อแขนขาของคุณเริ่มเป็นตะคริวแข็งทื่อและขยับไม่ได้คุณจะสูญเสียความสามารถในการว่ายน้ำแม้จะอยากรอดแค่ไหนแต่ร่างกายมันไม่ฟังคำสั่งแล้วอาการไฮโปเทอร์เมียหรือภาวะตัวเย็นเกินล่ะคะมันใช้เวลานานไหมคะกว่าคนคนนึงจะหมดสติในน้ำที่เย็นจัดติดลบแบบนั้นเรามีเวลาไม่เกิน 15-30 นาทีเท่านั้นเองครับมุกหลังจาก15 นาทีผ่านไปหัวใจจะเริ่มเต้นผิดจังหวะสมองจะเริ่มเบลอจนแยกแยะไม่ออกว่าความเย็นหรือความร้อนเพราะเส้นประสาทมันถูกทำลายจนรวนไปหมด
บางคนอาจจะรู้สึกร้อนจนเผลอถอดเสื้อผ้าออกในนาทีสุดท้ายก่อนที่ระบบประสาทศูนย์กลางจะหยุดทำงานโดยสมบูรณ์ครับ เป็นการตายที่ทรมานและเงียบเหงาที่สุดเลยนะคะพี่ต้น รอบตัวมีแต่ความมืด น้ำที่เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง และความจริงที่ว่าความช่วยเหลือไม่มีทางมาถึงทันใน 15 นาทีนั้น ใช่ครับ มีบันทึกจากผู้รอดชีวิตบนเรือชูชีพบอกว่าเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนนับพันในน้ำตอนแรกมันดังระงมจนหน้าขนลุกแต่หลังจากนั้นไม่เกิน 20 นาทีทุกอย่างก็กลับมาเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงคลื่นกระทบกาบเรือชูชีพเบาๆเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมไททานิกถึงไม่ใช่แค่เรื่องอุบัติเหตุแล้ว แต่มันคือโศกนาฏกรรมที่มนุษย์ประมาทต่อความโหดร้ายของธรรมชาติอย่างที่สุดค่ะท่ามกลางเสียงกรีดร้อง ความวุ่นวายและน้ำที่เย็นจัดติดลบ มุกเคยได้ยินมาว่ามีเสียงดนตรีดังคลออยู่ตลอดเวลาจนถึงนาทีสุดท้าย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่บทหนังคะ เรื่องจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าหนังครับมุก นี่คือวีรกรรมของวอลเลซ ฮาร์ทลีย์หัวหน้าวงดนตรีและนักดนตรีอีก 7 ชีวิต ในขณะที่คนนับพันกำลังวิ่งหนีตายแย่งกันขึ้นเรือชูชีพวอลเลซและเพื่อนๆ กลับตัดสินใจหยิบเครื่องดนตรีออกมา แล้วเริ่มบรรเลงเพลงบนดาดฟ้าเรือครับ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นคะพี่ ในเมื่อเขาก็มีสิทธิ์หนีเหมือนคนอื่นๆ วอลเลซเคยบอกกับเพื่อนร่วมงานไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าดนตรีคืออาวุธที่ดีที่สุดในการหยุดความโกลาหลเขาไม่ได้เล่นเพื่อความบันเทิงครับมุกแต่นักดนตรีทั้ง 8 คนเล่นเพื่อปลอบประโลมจิตใจครับพวกเขาพยายามช่วยให้ผู้โดยสารไม่สติแตกช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้และช่วยให้เด็กๆไม่หวาดกลัวเสียงเรือที่กำลังฉีกขาด แล้วพวกเขาเล่นนานแค่ไหนคะ น้ำท่วมถึงไหนเขาก็ยังไม่หยุดเหรอคะ บันทึกจากผู้รอดชีวิตบอกว่าพวกเขาเล่นจนน้ำทะเลท่วมขึ้นมาถึงหัวเข่าครับมุกลองนึกภาพนะมือที่สั่นเทอเพราะความเย็นจัดจนกระดูกร้าวทุบแต่พวกเขาก็ยังคงจับคันชักไวโอลินและนิ้วยังคงกดไปบนสายดนตรีอย่างแม่นยำเพลงสุดท้ายที่หลายคนยืนยันว่าได้ยินคือเพลง Nearer My God to Thee หรือแปลว่าใกล้ชิดพระเจ้า เพลงนี้ความหมายมันลึกซึ้งมากเลยนะพี่ มันเหมือนเขากำลังบอกทุกคนว่าไม่ต้องกลัวนะ เรากำลังจะกลับไปหาพระเจ้าด้วยกัน ใช่ครับมุกในวินาทีที่เรือหักครึ่งและดิ่งลงสู่ความมืดเสียงดนตรีนั้นก็เงียบลงพร้อมกับชีวิตนักดนตรีทั้ง 8 ชีวิตที่ไม่มีใครรอดชีวิตเลยและที่น่ามหัศจรรย์กว่านั้นคือเมื่อมีการเก็บกู้ร่างของวอลเลซ ฮาร์ทลีย์ขึ้นมาจากน้ำในภายหลังพวกเขาพบกล่องใส่ไวโอลินยังคงสะพายติดอยู่กับตัวของเขาครับ แม้แต่นาทีที่รู้ว่าต้องตายเขาก็ยังไม่ยอมทิ้งเครื่องดนตรีที่เป็นเพื่อนคู่ใจมุกว่านี่คือสปิริตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนไททานิกเลยค่ะมันแสดงให้เห็นว่าท่ามกลางความล้มเหลวของเหล็กและวิศวกรรมแต่จิตวิญญาณของมนุษย์ยังคงสวยงามเสมอ ถูกต้องครับมุกในขณะที่เจ้าของเรือเลือกที่จะรักษาชื่อเสียงวิศวกรเลือกที่จะรักษาต้นทุนแต่นักดนตรีกลุ่มนี้กลับเลือกที่จะรักษาหัวใจของเพื่อนมนุษย์จนลมหายใจสุดท้ายนี่คือบทเรียนที่กินใจที่สุดของ QMM ในวันนี้เลยครับหลังจากที่เรือไททานิกหักออกเป็น2ท่อนและดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรในเวลาตี 2:20 นาทีมุกคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาทันทีคืออะไรครับเสียง คนร้องไห้เหรอคะหรือเสียงเรือชูชีพพายหนี เปล่าเลยมุกสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือความเงียบครับเป็นความเงียบที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์โลกความเงียบที่ไม่มีแม้แต่เสียงนกนางยูงไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีเสียงคลื่นแรงๆเพราะคืนนั้นทะเลเรียบกริบเหมือนแผ่นกระจกสีดำขนาดมหึมา ฟังดูเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเลยนะคะพี่ต้น ใช่ครับบรรดาผู้รอดชีวิตบนเรือชูชีพที่พายออกไปไกลพ้นรัศมีเรือจมต่างนั่งนิ่งเหมือนถูกสาปทุกคนจ้องไปยังจุดที่เคยเป็นเรือยักษ์สว่างไสวแต่วินาทีนั้นมันกลับกลายเป็นความมืดมิดที่ว่างเปล่าความเงียบนี้กินเวลาเพียงไม่กี่อึดใจครับมุกแต่มันเป็นอึดใจที่ยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์เพราะหลังจากความเงียบนั้นนรกที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น เสียงกรีดร้องใช่ไหมคะ ครับมันไม่ใช่เสียงร้องไห้แบบที่เราได้ยินทั่วไปแต่มันคือเสียงกรีดร้องพร้อมกันของมนุษย์กว่า 1,500 คนที่กำลังลอยคออยู่ในน้ำที่เย็นจัดติดลบผู้รอดชีวิตคนหนึ่งบรรยายไว้ว่ามันเหมือนเสียงฝูงตั๊กแตนนับล้านตัวหรือเสียงแฟนบอลในสนามกีฬาที่โห่ร้องพร้อมกันแต่มันคือเสียงแห่งความตายครับ โหที่ต้น มุกนึกภาพตามแล้วขนลุกไปหมด 1,500 คนที่กำลังจะแข็งตายในความมืดสนิท มุกลองคิดดูนะคนบนเรือชูชีพห่างออกไปแค่ไม่กี่ร้อยเมตรพวกเขาได้ยินเสียงสามีเสียงพ่อหรือเสียงเพื่อนตะโกนเรียกชื่อตัวเองจากในความมืด
แต่ไม่มีใครกล้าพายเรือกลับไปช่วยเพราะกลัวว่าคนที่กำลังจมน้ำจะรุมถึงเรือชูชีพจนจมกันไปหมด นี่คือความทรมานใจที่สุดเลยนะคะ การที่ต้องนั่งฟังคนที่เรารักค่อยๆหมดแรง และเสียงเหล่านั้นค่อยๆเงียบลงไปทีละเสียง ทีละเสียง ถูกต้องครับจากเสียงที่ดังระงมเหมือนสนามกีฬามันค่อยๆแผ่วลงเป็นเสียงครางแล้วก็กลายเป็นเสียงสะอื้นจนในที่สุดหลังจากผ่านไปประมาณ20นาทีความเงียบที่น่ากลัวกว่าเดิมก็กลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันคือความเงียบที่ยืนยันว่าไม่มีใครรอดแล้วครับ แต่ยาวเลยค่ะ ความเงียบครั้งแรกคือความตกตะลึง แต่ความเงียบครั้งที่สองคือความตาย บทเรียนนี้มันหนักอึ้งจริงๆค่ะพี่ต้นคะฟังเรื่องราวทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมุกรู้สึกเหมือนมันมีอาถรรพ์หรืออะไรบางอย่างที่คอยจ้องจะเล่นงานเรือลำนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกอย่างมันประจวบเหมาะไปหมดจนน่ากลัวเลยค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์และตรรกะเรามีชื่อเรียกปรากฏการณ์นี้ครับมุกมันคือ Murphy's Law หรือกฎของ Murphy ที่กล่าวว่า anything that can go wrong will go wrong หรืออะไรก็ตามที่มีโอกาสจะผิดพลาดมันจะผิดพลาดอย่างแน่นอน กฎนี้มุกเคยได้ยินค่ะ แต่มันมาปรับใช้กับเคสไททานิกยังไงคะ มุกลองดูโซ่แห่งความซวยนี้สิครับถ้าไม่มีไฟไหม้ที่คลังถ่านหินเหล็กอาจจะแข็งแรงพอที่จะรับแรงกระแทกได้ถ้ากุญแจตู้กล้องส่องทางไกลไม่หายเจ้าหน้าที่อาจจะเห็นภูเขาน้ำแข็งล่วงหน้าถ้าคืนนั้นทะเลเรียบกริบพวกเขาจะเห็นพรายน้ำที่ฐานภูเขาน้ำแข็งถ้ากำแพงกันน้ำสูงกว่านี้อีกนิดเรืออาจจะแค่เอียงแต่ไม่จมและถ้าเรือชูชีพมีพอทุกคนอาจจะรอดชีวิตโหพี่มันเหมือนฟันเฟือง 6-7 ตัวที่มันหมุนมาล็อกกันในวินาทีที่เลวร้ายที่สุดพอดีเลยนะคะใช่ครับมุกแต่นี่แหละคือจุดวิเคราะห์สำคัญกฎของเมอร์ฟี่มักจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อความประมาทมาเจอกับความโชคร้ายในเวลาเดียวกันถ้าไททานิกไม่ประมาทเรื่องจำนวนเรือชูชีพแม้โชคร้ายชนน้ำแข็งคนก็ไม่ตายเยอะขนาดนี้หรือถ้าไม่ประมาทเรื่องความเร็วแม้ไม่มีกล้องส่องทางไกลก็อาจจะหยุดเรือทันมุกมองว่ามันเหมือนการท้าทายโชคชะตาค่ะการที่เรามั่นใจเกินไปจนมองข้ามความปลอดภัยพื้นฐานมันเป็นการเปิดประตูต้อนรับกฎของเมอร์ฟี่เข้ามาทำงานได้เต็มระบบเลยค่ะถูกต้องที่สุดครับข้อคิดที่ผมอยากจะฝากไว้ใน QMM วันนี้คืออย่าปล่อยให้ความสำเร็จในอดีตบดบังความจริงของความเสี่ยงในอนาคตบริษัท White Star Line ภูมิใจกับเทคโนโลยีใหม่จนลืมไปว่าธรรมชาติมีพลังมหาศาลกว่ามากจริงค่ะและในชีวิตจริงของเราก็เหมือนกันนะคะบางทีเราอาจจะกำลังขับเรือไททานิกของตัวเองอยู่การเช็ครอยร้าวเล็กๆการพกกุญแจให้ถูกดอกหรือการเตรียมเรือชูชีพไว้ในวันที่ท้องฟ้ายังสดใสคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับมุกโลกยังคงจดจำไททานิกไม่ใช่ในฐานะเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ในฐานะบทเรียนที่เตือนให้มนุษย์ถ่อมตัวต่อความจริงเสมอขอบคุณพี่ต้นมากค่ะวันนี้และขอบคุณผู้ฟัง QMM ทุกคนด้วยนะคะและอยากให้พวกเรานำเรื่องไหนมาหยิบมาพูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ